สูงวัยแต่ใจยังหวานกับคู่รักตายายหยอกล้อกันเหมือนสมัยข้าวใหม่ปลามันศิลปินตัวน้อยยอดกตัญญูน้องทามวัย14 ปีวาดภาพขายแบ่งเบาภาระครอบครัวสุดน่ารักกับเตากระว่ายน้ำรอชาวบ้านใจดีโยนปลาหมึกให้กินทุกเช้าเล่าข่าวสนุกครบทุกสาระสไตล์ลุงหลานกับ3 พิธีกรลุงสุวิทย์สุทธิประภาหลานเป้งจิรายุจับบางและหลานโอนัทอาภาพองทิพาพรใน14 อีกครั้งกับสุวิทย์สวัสดีครับ14 ครั้งกับสุวิทย์ครับวันนี้พบกันวันอาทิตย์ทางช่อง 14 M Quad Family ช่วงเวลา 10 โมงครึ่งเป็นต้นไปถึง 11 โมง30 นาทีครับวันนี้ข้อมูลข่าวสารนั้นมีมากมายอย่างที่พาดหัวข่าวเอาไว้ธรรมชาติก็น่ารักครับผู้คนก็เช่นเดียวกันขนาดแขนขาดน้องทามยังสามารถที่จะวาดรูปหารายได้ให้กับตนเองได้ด้วยคนสูงอายุก็น่ารักครับแต่พูดเรื่องสูงอายุปั๊บวันนี้ต้องบอกกันนะครับว่าแนะนำผู้สูงอายุเรื่องของอาหารการกินรวมทั้งความสุขของผู้ที่สูงอายุนั่นก็คือว่าการรับฟังทางเสียงวันนี้จะพาท่านผู้ชมนั้นเข้าไปโรงละครครับไปดูการแสดงการพากย์หนังหรือการพากย์เสียงจากละครคณะเกตทิพย์วันนี้นะครับคุณหูมากสำหรับคนที่สูงวัยแล้วล่ะจะพบเรื่องราวทั้งหมดนั้นได้ตลอดทั้งรายการอาจารย์ไพวันนั้นแปลภาษามือตลอดทั้งรายการเช่นเคยพบกันช่วงแรกเรื่องเล่าสารวนครับช่วงเรื่องเล่าสารวน สวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีครับเจ้าโอสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะครับดูหน้ายังไม่เต็ม100%เท่าไหร่ระวังด้วยนะดูแลสุขภาพการเจ็บการป่วยนะครับไม่ได้เลยนะปวดท้องเมื่อไหร่ปวดข้อปวดเข่าปวดหัวปวดสารพัดเนี่ยนะมีปัญหานะเบื่ออาหารโรคภัยไข้เจ็บตามมาเยอะเดี๋ยวน้ำหนักก็ลดบางคนอาจจะชอบก็ได้นะแต่ถ้าสมมติว่าผู้ที่สูงอายุน้ำหนักลดนี่มีปัญหาโอ้ไม่ดีเลยโดยเฉพาะคนที่เป็นเบาหวานอย่างเงี้ยมันจะเป็นการซ้ำเติมอีกด้วยภาวะน้ำตาลในเลือดมันจะเป็นอันตรายถึงกับช็อกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับมันมีปัญหาเรื่องอาหารครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอายุน้อยๆเงี้ยไม่มีปัญหาแต่ถ้าอายุมากเมื่อไหร่มีปัญหาเพราะฉะนั้นวิธีการจะสังเกตตัวเองได้อย่างไรวันนี้รายการ14 ครั้งมีข้อแนะนำเลยนะครับสำหรับผู้สูงอายุที่เบื่ออาหารเริ่มแรกก่อนเลยให้ดูสรีระของตัวเองซะก่อนเบื้องต้นนี่นะสาเหตุก่อนใช่ไหมนะครับนี่นะดูนะครับว่าการทำงานมันน้อยลงนะครับเพราะว่าอายุมันมากขึ้นต่อมน้ำลายอย่างเงี้ยนะครับน้อยลงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันจะส่งผลครับต่อมรับรู้รสชาติของอาหารเห็นไหมมีจานอาหารเนี่ยมือกลมแล้วครับถือช้อนเฉยๆไม่อยากจะกินแล้วเบื่อเพราะว่าต่อมรับรสบนลิ้นแล้วก็ต่อมรับลิ้นในจมูกเนี่ยมันมีปัญหาครับจึงไม่อยากจะกินอะไรไงกินอะไรก็ไม่เหมือนเดิมพ่อมีต่อมรับลิ้นในจมูกด้วยเดี๋ยวรับกลิ่นไหมคะรับกลิ่นนี่นะมันไม่หอมไม่หวานเหมือนเดิมหรอกครับนี่นะครับทำให้การกินอาหารนี่ได้น้อยลงครับหากเกิดปัญหาอย่างนี้ต่อเนื่องไปภาวะการขาดสารอาหารนี่มันตามมาครับโลหิตจางก็เกิดขึ้นนี่นะมวลกระดูกก็บางครับภาวะขาดวิตามิน B ด้วยจนมีปัญหาการควบคุมกล้ามเนื้อและระบบประสาทส่วนปลายนอกจากนี้การทำงานอย่างอื่นมันถอยลงหมดละครับนี่นะมันก็จะเกิดปัญหาตามมาเหงือกด้วยฟันด้วยอุปสรรคต่างๆในกินข้าวนะครับมันลดลงนะครับเดี๋ยวก็ฟันเดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็ร่วงว่าอย่างนั้นนะอักเสบได้ง่ายด้วยเพราะฉะนั้นนะครับนี่การนันดูแลสุขภาพสังเกตตนเองถ้าเป็นอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้แสดงว่าแก่แล้วต้องหาวิธีการป้องกันตัวเองนี่นะอันนี้คือสาเหตุแรกใช่คือแก่นั่นเองสรีระเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณปู่คุณย่าเบื่ออาหารหรือเปล่าทีนี้ลองดูสาเหตุที่2ค่ะ
ตัวเลือกของอาหารมีจำกัด เนื่องด้วยผู้สูงอายุใช่ไหมไม่ได้ กินจำเจเลย ใช่ไม่ได้ทานอะไรได้เยอะ โอ้ หรืออาหารบางทีก็ต้องเป็นบทแบบว่าเป็นน้ำเป็นดูเละๆอย่างเงี้ยหลายท่านก็อาจจะเบื่อแล้วก็ไม่อยากรับประทานได้ เพราะว่าบางคนเนี่ยสุขภาพปากอาจจะมีปัญหาคุณพ่อบอกว่าฟันหลุดไม่ค่อยมีฟันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านก็อาจจะทำให้ไม่อยากทานอาหารอย่างเงี้ยก็ส่งผลได้เหมือนกันนะคะสาเหตุต่อไปอาจจะมาจากคนรอบตัว อย่างเช่น คนในครอบครัวอาจจะไม่ค่อยคุยด้วยเอาแล้วผู้สูงอายุคิดมากแล้วนะคะอาจจะทำให้ซึมเศร้าหดหู่ไม่มีความสุขเพราะไม่ค่อยได้คุยกับลูกกับหลานอย่างนี้เบื่ออาหารได้เหมือนกัน ลอยเลยเนี่ย นะลองคุยกับผู้สูงอายุดูนะคะเอ๊ะใช่หรือเปล่าใช่เหตุผลนี้หรือเปล่า หรืออาจจะมีจากปัจจัยที่มาจากสภาพอากาศ บ้านเราอากาศร้อน ร้อน ใช่ ม ใช่ าก บางคนอาจจะรู้สึกอึดอัดผู้สูงอายุบางท่านอาจจะแบบไม่อยากอาหารเลยเพราะอากาศมันร้อนอยากกินแต่น้ำแข็งอย่างเงี้ยก็เป็นได้อาจจะกินแต่น้ำตลอดอาจจะทำให้ไม่อยากกินข้าวอันนี้ก็อาจจะเกิดจากสาเหตุนี้ได้เหมือนกันคุณผู้ชม นะครับเพราะฉะนั้นหมั่นสังเกตคนใกล้ตัวแล้วก็วิเคราะห์เขาให้ถูก ใช่ เราสามารถที่จะไปแก้ปัญหาเขาได้ องค์ประกอบเขาเบื่ออาหารนี่เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง เช่นยกตัวอย่างนะ ค่ะ ถ้าเขาเบื่ออาหารอย่างเงี้ยนะครับเราจะทำยังไงดี ไปสร้างพลังเขาอย่างอื่นดีไหมนะครับไปหาอะไรที่มันไม่จำเจเขากินอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาจะได้ดูว่าเดี๋ยวเอาไปกินอาหารแบบเปรี้ยวเลยสดชื่นเลย รสชาติแตกต่างเลยเห็นไหมยิ้มแล้วครับอย่างนี้เนี่ยกินสลัดเลยนี่ ทำ ครั ส บ ลัดให้ทาน โอ้โหรับรู้รสชาติอาหารแบบหลายอย่างเปรี้ยวก็ได้สดชื่นหวานจัดก็งดหน่อยนะครับ เรื่องของมันด้วยแล้วก็ หวานมัน เนี่ย เค็ม ไม่ ต้อง ได้ ห้าม ไม่ได้ หน่อย ครับ นะคะ อะไรที่จัดนี่ไม่ได้ครับนี่นะจีดจาดก็ไม่ได้ครับเนี่ยเน้นการใช้เครื่องเทศหรือสมุนไพรต่างๆ ก็ได้มาปรุงเป็นเมนูแทนโอ้ประเภทของไทยชอบครับ อย่างเช่นขี้เหล็กอย่างนี้นะโอ้พอกินขี้เหล็กไปปั๊บนะครับเนี่ยอุจจาระนี่ง่ายมากเลยรวดโอ้ยสบายท้องครับ ช่วยเรื่องการ นี่นะ ถ่ายท้องด้วย เออ แล้วเขาบอกว่าเครื่องเทศพวกนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นพวกขิงข่ากระชายเนี่ยคุณผู้ชม ได้หมด กระตุ้นความอยากอาหารได้ด้วย ใช่นะกินเข้าไปครับ แกงปลาผัดชาผัดพริกขิงอย่างเงี้ย ค่ะ ลูกจันทร์อย่างเงี้ยก็ใช้ได้ด้วยนะครับ เครื่องเทศเหล่านี้มันกระตุ้นความอยากอาหารให้ได้ดีด้วย ค่ะ นะครับประเภทเนื้อสัตว์ก็เลือกเอาครับประเภทที่มันย่อยง่ายเช่นครับเช่นเนื้อไก่อย่างเงี้ยส่วนที่ไม่มันอย่างเงี้ยปลาต่างๆ ก็เหมือนกันนำมาปรุงด้วยนึ่งตุ๋นต้มแกง อาจจะเลือกวัตถุดิบประเภทเต้าหู้ไข่เต้าหู้ถั่วเพราะว่ามันกินได้ง่าย ซึ่งวัตถุดิบเหล่านี้นะครับนี่นะโอกาสน้อยนะครับที่จะก่อให้เกิดปัญหากับตันท้องอืดแล้วอาหารไม่ย่อยด้วย เพราะฉะนั้นเมนูที่บากหลายนะครับพูดง่ายๆว่าคือเมนูนี่ดูแล้วเบบีหมดเลย นะคะก็ปรับเปลี่ยนในเรื่องของรสชาติอาหาร แกอาจจะอยากทานมากขึ้น ถ้าเกิดว่ามันเกิดมาจากสาเหตุที่แกเบื่ออาหารเพราะพวกแบบอาหารซ้ำๆจำเจนะคะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้เกิดจากตรงนั้นดูแล้วคุณปู่คุณย่าน่าจะเบื่ออาหาร เพราะว่าความเครียดที่มาจากคนใกล้ตัว อารมณ์เสียคราวนี้อารมณ์มันเนี่ย หรือจะแบบคนใกล้ๆตัวไม่ค่อยคุยด้วยไหมเหงาไหมซึมเศร้า ก็อาจจะหากิจกรรมทำร่วมกัน ยิ่งอยู่ใกล้กันยิ่งเครียดอีก ไม่ใช่พาไปกินข้าวนอกบ้าน อ๋อเหรอเปลี่ยนบรรยากาศไหม อ๋อนี่ไปเป็นกลุ่มเลยนะ ใช่ไปกันทั้งครอบครัวเลย หรือจะทานในบ้านก็ได้คุณผู้ชม แต่จัดเวลาที่ทานตรงกัน อย่างเช่นในสัปดาห์หนึ่งอาจจะมีสัก 2-3 วันไหมที่เราจะได้ทานข้าวกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันหมด ครับ อาจจะเป็นมื้อเย็นแบบนี้ก็จะเป็นการเพิ่มความสัมพันธ์ อาจจะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยอยากทานข้าวมากขึ้นไงอยู่กับลูก ครั กับบ หลานใช่ไหมคะก็ไม่เครียด หรือพวกน้ำสมุนไพรต่างๆ จริงๆแล้วก็มีประโยชน์ลองคุณผู้ชมลองดู มันมีฤทธิ์ทำให้ผ่อนคลาย เช่นพวกใบเตยมะตูมน้ำขิงแบบนี้ค่ะก็บรรเทาความเครียดของท่านได้ อาจจะช่วยให้อยากอาหารมากขึ้น หรือในกรณีที่เบื่ออาหารเพราะอากาศร้อนนะคะ เราก็อาจจะลดความร้อนบริเวณบ้าน ให้ใส่เสื้อผ้าสบายๆให้ดื่มน้ำได้ แต่ไม่ควรจะเย็นจัด แล้วก็ค่อยๆจิบด้วย นอกจากนี้อาจจะส่งเสริมให้ท่านพาออกกำลังกายเล็กน้อย แกว่งแขนไหมแกว่งแขนที่ไว้เดินแกว่งแขน ใช่ อันนี้ก็อาจจะทำให้ท่านเนี่ยนอกจากจะหายเครียดแล้วทำให้อยากอาหารเพิ่มขึ้นด้วยเนี่ยกิจกรรมง่ายๆคุณผู้ชมลองดูค่ะมันอาจจะช่วยได้ก็ได้ นี่นะเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองชอบค่ะ เพราะฉะนั้นคนใกล้ตัวนะครับเป็นบุคคลที่ต้องหาวิธีการค้นคิด คนที่ใกล้ตัวที่สุดนะครับว่าเขาชอบอะไรแล้วก็พาเขาเดินไปสู่จุดนั้น ลูกหลานแหละ กินไปแล้วนะครับหนีไม่พ้นเนี่ยนะมันต้องไปออกทัศนียภาพอย่างอื่นบ้าง ไปดูไปกินไปเที่ยวบ้างนะครับจะไปเชียงรายเดี๋ยวช่วงหน้านี่จะพาไปนี่นะจังหวัดเชียงรายนะครับนี่ส่วนมากเขาจะไปดูธรรมชาติใช่ไหมครับแต่คราวนี้จะพาไป
ดูพระธาตุที่เรียกว่าพระธาตุจอมแหวว่างั้นจอมแหวว่างั้นนะ จอมแว่ จอมแหวไม่รู้เป็นจอมแหวหรือ ไม่รู้แหวอะไรยังไงไม่ทราบได้นะครับ ค่ะ เป็นทางภาษาเหนืออ ม เดี๋ยวช่วงหน้ามาตามต่อครับ ช่วงเรื่องเล่าจากชุมชน ชุมชนแรกเดี๋ยวพาไปสมุทรสงครามคุณพ่อ สมุทรสงคราม ไป มีอะไร ดู ครับ กีฬาพื้นบ้านค่ะ กีฬาอะไรอ่ะ เรือพายหัวใบท้ายบอร์ด หัวก็ใบท้ายก็บอด อ่า ต้องจะไปยังไงเนี่ยนะ มันก็วนอยู่กันละคุณพ่อ เอาว คะ นในอ่างสิ วนกันอย่างนั้นเลยค่ะ เหรอ ใช่ค่ะเขาบอกว่าฮามากๆจริงๆคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศสีสันก่อนค่ะคึกคักขนาดไหนคะนี่เขาจัดที่คลองหน้าวัดดอนมโนราคุณผู้ชม จัดกีฬาฮาเฮเป็นงานประจำปี เพื่ออนุรักษ์นี่เลยมาแล้วกีฬาที่สร้างสีสัน มัดเลย บอดเลยใบ หัวใบ้ คนข้างหน้าห้ามพูด ห้ามพูด เออ คือมองเห็น ครับ พายแบบมือได้อย่างเดียว ม ท้ายบอร์ด แต่ ครับ ต้อง มอง พาย ไม่เห็น แต่ต้องพาย นี่แหละฮะ นี่หัวใบท้ายบอร์ด โอ้ตาย ไปยังไงชนกันหรือเปล่าอ้าว เอา ชน ม แล้วไปผลักเขาด้วยนะ นะ คนข้างหลังปิดตามองไม่เห็นนะคุณผู้ชม ครับ คนนั่งหัวเรือก็ห้ามพูด กวักน้ำได้อย่างเดียว เออ เดี๋ยวชนซ้าย เดี๋ยวชนขวา วนกันอยู่นั่นแหละฮะเอาแล้วเนี่ยถึงแล้วจะถึงแล้ว เออ อ ข้าวแล้วเส้นชัย เก่งนะ อืม คุณพ่อนี่เก่งนะถึงได้ ไม่เก็บขยะ อ๋อ นี่เตรียมครับ นี่อันนี้ตอนแข่งกันนะคะ อืม คนก็ให้กำลังใจก็คึกคักกันนะคะ แล้วก็นอกจากจะมีหัวใบ้ท้ายบอร์ดแล้วคุณผู้ชมมีการแข่งขันมวยทะเลด้วย มวยทะเลเนี่ยมีคนเข้าแข่งขันกว่า 10 คู่เลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดู1คู่ที่น่าสนใจเขาบอกว่าคู่นี้นี่แข่งกันยังไงก็ไม่ยอมชนะหรือแพ้ ครับ เสมอกันอยู่นั่นแหละนะคะถึง3 รอบด้วยกัน ครับ มาแล้วนี่ มวยทะเลอ่ะ มวยทะเล รูปร่างสมส่วนเลย อ่า ครับ โอ้โห อ้าว แรงใช่ย่อย ครับ นะคะก็ต้องนั่งอยู่บนไม้ไผ่แบบนี้ใช่ไหม เอิ คะ บโอ้ เอาแล้ว ตูมนี่จะขึ้นได้ไหมนะครับ มุมแดงเอาถอยกลับไป โอ้โห พอวัดพอเหวี่ยงไม่เอามัดหัวสะก่อนนี่นะ อืม ครับข้อสำคัญก็คือว่าใช้หมัดอย่างเดียวนะ เท้าไม่ได้ครับ เท้าไม่ได้ เท้าเพราะว่าต้องคีบไม้เอาไว้ ไม่งั้นจะหล่น นี่นะ โอ้ นี่ไปทั้งคู่ด้วยน้ำหนักครับอันเนี้ยไม่ใช่แรงชกนะ ด้วยน้ำหนัก อ้าวนี่ไม่ปิดตาหยอกล้อสายซะก่อน อ้าว โอ๊บ อ้าว อ่า ลงไปอีกแล้ว นี่ครับนี่โยนผ้าขาวเลยไม่ต้องชกกันเลยเนี่ยอยู่ที่การคลองสมาธิคลองสติด้วย เขาบอกว่าหลังจากคู่เมื่อกี้แข่งกันไป3 รอบ ไม่รู้ใครแพ้ใครชนะสักทีค่ะเอาไปเลยแล้วกันคนละ อ๋อ 500 ได้รางวัลไปทั้งคู่ไป สนุกครับ สนุก นี่นะ สนุก ใช่ใช่ คลายร้อนด้วยนะคุณพ่อ ใช่เนี่ยนะ จากสนุกการคลายร้อนนะครับ แต่ต่อไปเป็นข่าวที่บอกว่าแม่นักสู้ชีวิตจริง ๆสำหรับน้องถามนะครับ น้องถามนี้เนี่ยนะเขาไม่มีแขน2 แขน2 แขนละครับ มีขา แต่ด้วยที่ได้รับพระราชทานจักรยานจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อปี 58 นะครับคราวนี้น้องถามนั้นนะรู้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณบ้างนะครับ นี่ก็มีการทำทุกสิ่งทุกอย่างเลย ตอนนี้ใช้เท้าวาดภาพ เพื่อที่จะเอาภาพมันไปขาย เป็นทุนการศึกษาให้กับตนเองครับ นี่เป็นภาพที่เด็กชาย วัฒนะคำอินหรือน้องทามอายุ 14 ปีนะครับ ที่ไร้แขน2 ข้างนี่นะได้มีการใช้ความสามารถใช้เท้า วาดภาพบนผ้าใบได้อย่างสวยงามครับเห็นไหมน้องใช้เท้าภาพวาดนะครับ ตอนนี้เติบโตเป็นนักเรียนชั้นอยู่ม .3 แล้วครับโรงเรียนวัดนาหนองกวางจังหวัดพิษณุโลกได้วาดภาพตนเองลง Facebook ส่วนตัวเลย ชื่อว่าแม่น้องเท่กะน้องทามคำอิน เพื่อหวังหารายได้เป็นส่วนหนึ่งเป็นทุนการศึกษาช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวหน้าตาดีครับ น้องหน้าตาหล่อดีนะ แต่อย่างว่านะครับน้องพิการมาตั้งแต่เกิดเลย เมื่อก่อนน้องก็ใช้เท้านะครับถีบจักรยาน วันสำคัญจนกระทั่งนะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ประทานจักรยานให้นะครับยิ่งเป็นแรงบันดาลใจ สู้ชีวิต นะครับนี่น้องนี่ชอบมากเลยครับ ภาพที่วาดออกมาภาพดวงดาวทางช้างเผือกตั้งแต่วาดมาภาพนี้นะครับก็วาดรวมกันสะสมประมาณสัก300 กว่าภาพแล้วครับ มี แต่ หลาย ภาพที่ ภาพ ตั้งใจวาดแล้วก็เพิ่งขาย
เริ่มเมื่อปีที่ผ่านมานะครับเป็นตุนศึกษาเนี่ยซึ่งสามารถที่จะมีขายได้ประมาณสัก20 ภาพละ โอ้ อืม แต่สวยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ใช่ ภาพ ครับ กาแล็กซี่ทางช้างเผือก ที่ภาพ ครับ แรกที่คุณผู้ชมได้เห็นหรือภาพเมื่อกี้นะ ใช่ ฮะ ครับ อยู่ที่พิษณุโลกใช่ไหมคุณพ่อ ครับใช่ครับ เผื่อว่าใครสนใจจะไปช่วยน้องอุดหนุนน้องได้ น้องไทม์ ครับ นะคะ วัดหนองนาดงกลาง โรงเรียนวัดหนองนาดงกวาง จังหวัดพิษณุโลกเผื่อใครที่ผ่านไปผ่านมาตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะแวะอุดหนุนน้องไทม์เพื่อเป็นรายได้ให้น้องเนี่ยได้เรียนหนังสือต่อไปได้นะคะอ่ะจากเรื่องราวดีๆ ไปดูกันอีกต่อถึงความน่ารักแล้วกัน ของใคร ของสวสองท่าน อืม ที่ ครับ เขาหยอกล้อกันได้น่ารักมากในช่วงวันสงกรานต์เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูคลิปก่อนค่ะว่าจะน่ารักขนาดไหน อ๋อ นี่นะ โอ้หยอกเย้าเหรอนี่ นี่โปะ เอากุหลาบให้ ไม่พอใจนี่หัวเราะต้องหัวเราะ แกล้งคุณยาย ตีทำไมล่ะแมงมุมนะ นี่เมื่อกี้นี้อันนี้เป็นลูกหลานเขาแล้วค่ะคุณพ่อ เห็นช็อตแรกไหมคะ ที่คุณตาเอาดอกกุหลาบไปไว้บนหัวคุณยาย เขาหยอกล้อนะ หยอกล้อกั คุ น ณตาแกหยอกล้อ แล้วหลานเนี่ยถ่ายไว้ได้ค่ะ เอาไปโพสต์ลงโซเชียลเท่านั้นแหละปรากฏว่าอุ้ยคนแชร์ต่อเล ดู ย ใหญ่เลย ดูน่ารักอ่ะ เ ดูแบบ ครับ คือคุณตาดูมีความแกล้งอ่ะ ดู ครับ เป็นโอป้าแกล้งคุณยายอย่างนี้ คุณตานะคะ ชื่อว่าตาเพียนอายุ 93 ปีแล้วค่ะ ส่วนคุณยายนะคะ ชื่อว่าคุณยายบุญเรือนนะคะ อายุ 84 ปีค่ะ ก็คืองานเมื่อสักครู่เป็นงานสงกรานต์ ลูกหลานก็ร ครั ด บ น้ำดำหัวคุณตาคุณยายแหละค่ะ ที่จังหวัดสงขลา ซึ่งน่ารักมากเพราะภาพที่ออกมาเหมือนเป็นคู่รักที่เพิ่งคบกันใหม่ๆอ่ะดูสิ เขิน เหมือนวันแรกที่จีบกัน ลูกหลานบอกอย่างนั้นเลย คุณตาคุณยายเนี่ยรักกันมาก คืออยู่ไม่ห่างกันเลยนะคะ อยู่กันมาตั้งแต่ประมาณ 70 ปีแล้วเนี่ยมีลูกด้วยกัน 5 คนค่ะ ก็ดูแลกันมาตลอดแบบนี้ไม่เคยห่างกันเลย คุณตาเนี่ยหูตาฝ้าฟางแล้ว ส่วนคุณยายเนี่ยก็ป่วยเป็นอัมพฤกษ์มาหลายปีค่ะ แต่ว่าทั้งสองคนนี้ก็ยังคงพูดคุย แล้วก็เติมความหวานด้วยกันตลอดแบบนี้แหละ คุณตาเนี่ยแต่เดิมแกเป็นชาวเกาะชวาประเทศอินโดนีเซียด้วยนะคะ โอ้ เขาชื่อว่ามิสเตอร์มิสกุลกรุนสนัมนี่แล้วก็มาใช้ชีวิตทำงานเป็นกรรมกรสร้างทางรถไฟอยู่ที่อำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุง แล้วก็ได้รู้จักแล้วก็แต่งงานกับคุณยายมามากกว่า 70 ปีแล้ว โอ้ครับ ทุกวันนี้ก็คือเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตกับลูกกับหลานอะเนาะ ครับน่ารักมากเลยนะอยากจะให้เป็นอย่างนี้ทุกคู่ ทุกคู่เลยนะคะ อ้าว น่ารักจริง ต่อไปดูความน่ารักทางธรรมชาติกันบ้างนะครับ ตามที่พาดหัวข่าวเอาไว้เต่ากระครับ ไปโผล่ที่บริเวณสะพานปลาทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไปรอกินพี่น้องชาวประมงที่โยนปลาหมึกสดๆให้กินเหมือนกันนะ รอกินปลาหมึกสด โผล่ขึ้นมาครับมาแล้วครับว่ายมาแล้ว อยู่ที่บริเวณหัวสะพานปูนสะพานปลาทับสแกประจวบคีรีขันธ์เต่ากระตัวนี้ออกมารออาหารที่ชาวบ้านนำหมึกนะครับนี่โยนไปให้กินเขามาตกหมึกครับ แล้วก็โยนอาหารให้กิน มาแล้ว นี่ว่ายเห็นตัวอยู่ที่ประมาณสัก1-2 นาทีครับ พอโยนหมึกให้ปั๊บก็กินปั๊บพอกินไปปั๊บนี่ก็มุดน้ำหายไป ประมาณสัก10-20 นาทีสงสัยไปรอย่อยแล้วมั้งหลังจากนั้นก็กลับมาใหม่ว่าอย่างนั้นโอ้เป็นภาพที่เห็นบ่อยมากครับเห็นไหมคนไปตกปลาตกหมึกเขาก็มีความสุขก็เห็นเต่ากระอย่างนี้ ท่านในายอำเภอปีดาสุขใจ ท่านบอกว่าอย่างนี้ครับพี่น้องประชาชนมาตรงบริเวณแห่งนี้สังเกตเห็นแล้วครับประมาณสัก1 สัปดาห์ไอ้เต่าตัวนี้ก็โผล่มาอยู่อย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยปริยายครับ ค่ะ นี่เต่ากระนี่นะ ตัวเดียวเท่านั้นเองครับ คนมารอดูเต่ากระมากินปลาหมึกกันอย่างนั้นนะก็กลายเป็นจุดสนใจ แล้วก็กลายเป็นความน่ารัก แล้วธรรมชาติก็สวยอย่างนี้เห็นไหมคนก็มาจ้องดูความสวยงามทางธรรมชาติก็ไปนะครับอ้าวเต่ากระก็เป็นข่าวนะตกหมึกก็กินไปด้วยนี่นะแต่อย่าไปทำอะไรมันด่าให้มันปล่อยอยู่ แค่ดูอย่างเดียวแค่ดูอย่างเดียว ดูอย่างเดียว ให้อาหารมันอย่างเดียวนะคะ อ่า อ่ะเมื่อกี้เต่ากระ ครับ เต่ากระเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวแล้วกันนะคะ เป็นเทศกาลแห่ยักษ์คุ ยักษ์คุเมื่อวานนี้ก็มีนะ เมื่อวานมี แต่เป็น ครับ ที่มาของอำเภอใช่ไหม อำเภอชานุมา ชานุมาน นใช่จังหวัดอำนาจเจริญ อำนาจเจริญ แต่คราวนี้จะไปพาไปชมสีสัน โอ้ แล้วก็บรรยากาศเทศกาล ครับ แห่ยักษ์คุครั้งที่ 7 ค่ะ โอ้ ประจำปี 2562 เลยคุณผู้ชม โดยมีขบวนแห่ยักษ์คุของแต่ละหน่วยงานขบวนแห่อัตลักษณ์ 5 ตำบลของชาวชานุมานขบวนแห่ฟ้อนรำนะคะ ที่นางรำทุกคนเนี่ย
จะเพ้นหน้าแต่งตัวเป็นยักษ์คุ เป็นยักษ์ เขาว่างั้นสวยงาม นี่ เล นี่ ย โอ้นี่ก็สวยนะยักษ์ นี่จะมีฝั่งที่เป็นเออ ธิดายักษ์กับเป็น เออ ธิดาชานุมานเฉย เออ ๆ ครับ อันนี้น่าจะเป็นยักษ์ไหม โอ้ ฮะ ไม่น่ากลัวเลยยักษ์ตัวเนี้ย สวยด้วยเนาะ ครับ นี่แหละค่ะโอ้ก็จะมามีนางรำเห็นไหมคะมาฟ้อนรำกันแบบนี้เพ้นหน้าแต่งตัวเป็นยักษ์ เป็นยักษ์กันหมดเลย เขาบอกเป็นยักษ์กันหมดเลย โอ้ สังเกตได้จากคิ้วจะใหญ่มาก อืม นะคะ แล้วก็โอ้โหงานนี้มีหลายอย่าง นอกจากรำฟ้อนแล้วมีคนร่วมร้องทุกลูกทุ่งด้วยโอ้อันนี้อันนี้เป็นยักษ์คุแล้วล่ะ ก็จะแห่กันมาตามถนนสายหลักเขตเทศบาลตำบลชานุมานนะคะ ไปสิ้นสุดกระบวนแห่ที่บริเวณเวทีกลางลานอเนกประสงค์ริมฝั่งน้ำโขง หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลชานุมานนั่นแหละโอ้โหนี่จัดอย่างยิ่งใหญ่เลย ก็จะมีเป็นแบบนี้เป็นยักษ์ชานุมานนะคะโดยเขามีตำนานเลยเขาบอกว่ายักษ์คุเนี่ยมีการเล่ามาจากคนเฒ่าคนแก่คุณพ่อกว่า100 ปี ยักษ์คุมาจากยักษ์คุกเข่า ยักษ์คุกเข่า มีที่มาบอกว่าเริ่มในการที่พลักพระรามเลยนะ พานางสีดาเนี่ยไปเดินป่าเสร็จแล้วเราก็รู้กันว่าทศกัณฐ์เนี่ยจะมาลักใช่ไหมคะก็มีการพานางสีดาเนี่ยไปอีกที่นึงพอเสร็จปั๊บหนุมานขออภัยทศกัณฐ์ก็มาลักพานางสีดาไปอีกที่หนึ่งเสร็จปั๊บหนีไปหนีมายักษ์เนี่ยทศกัณฐ์เนี่ยกลัวว่าพระรามจะได้ยินเสียง ก็เลยพานางสีดานะคะเหาะข้ามแม่น้ำโขงไปขังเอาไว้ที่ปราสาทเฮือนหินปัจจุบันเขาบอกว่าคือบ้านเฮือนหินแขวงสวรรณเขตสปปลาวค่ะซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบ้านยักษ์คุอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญเกิดการสู้รบกันด้วยนะคะ เสร็จแล้วสุดท้ายเนี่ยทศกัณฐ์ยอมแพ้ค่ะโดยคุกเข่านะคะกราบไปทางปราสาทเฮือนหินบริเวณที่คุกเข่าเนี่ยเรียกว่าท่ายักษ์คุกเข่าแล้วก็เรียกไปเรียกมาเพี้ยนค่ะเป็นท่ายักษ์คุคือมาจากการที่ยักษ์ยอมแพ้แล้วก็คุกเข่าลงไปนั่นเองยักษ์คุกเขาบอกว่ารอยที่ยักษ์คุกเข่าเนี่ยปรากฏเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่3 แห่งเลยนะคะรอยเข่าซ้ายปัจจุบันนะคะอยู่ที่แก่งต่างหล่างริมฝั่งแม่น้ำโขงบ้านศรีสมบูรณ์รอยเข่าขวาค่ะเป็นหลุมลึกบริเวณนาแมงเขตบ้านโนนสำราญและก็รอยอันทะอยู่บริเวณหนองใหญ่มีด้วยก่อนถึงสถานีตำรวจภูธรชานุมานจริงๆมันมีมาหลายสำนวนหลายตำนานใช่แต่ก็คือผูกเรื่องเข้ากับรามเกียรติ์ครับเห็นยักษ์แล้วน่ากลัวแต่เมื่อกี้นี่ไม่น่ากลัวเลย สวยนะคะคุณพ่อไปไหนต่อคะคุณพ่อเดี๋ยวพาไปชมความสวยงามนะครับพระธาตุจอมแหวที่จังหวัดเชียงรายอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะเขาบอกว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเชียงรายนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่มีอยู่เยอะเผื่อท่านผู้ชมได้ดูภาพข่าวแล้วอยากจะวางแผนไปเที่ยวไปสักการะกันเชิญดูเลยครับพระธาตุจอมแว่ศักดิ์สิทธิ์สถิตคู่เมืองพานปูชนียสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงรายตั้งอยู่ที่วัดพระธาตุจอมแว่ตำบลเมืองพานอำเภอพานจังหวัดเชียงรายเป็น1 ใน 9พระธาตุ9 จอมพระธาตุศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเชียงรายพระธาตุจอมแว่จะอยู่ใกล้กับวัดชัยมงคลเมื่อไปถึงจะมองเห็นพระองค์ใหญ่ปางห้ามญาติสูงเด่นเป็นสง่าอยู่บนยอดดอยเมื่อมองจากระยะไกลด้านหน้าของพระธาตุจอมแว่จะมีซุ้มประตูอยู่2 ซุ้มจะขึ้นทางไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกส่วนมากจะเลือกขึ้นขับรถขึ้นมากกว่าที่จะต้องเดินขึ้นบันไดนาคซึ่งมีจำนวนถึง327ขั้นเมื่อขึ้นไปยืนบนวัดพระธาตุจอมแว่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของตำบลหัวงมและเมืองพานทั้งหมดพระธาตุจอมแว่เป็นพระธาตุแรกที่ต้องเดินขึ้นในจำนวนพระธาตุ9 จอมที่สำคัญของจังหวัดเชียงรายตามตำนานได้กล่าวว่าพระธาตุจอมแว่สร้างขึ้นโดยพญางำเมืองเจ้าเมืองภูกามยาวปัจจุบันอยู่ในจังหวัดพะเยาในราวปีจุลศักราช646ซึ่งตรงกับปีพุทธศักราช1837โดยที่พระองค์ได้เสด็จขึ้นดอยสางคำ
ซึ่งเป็นชื่อเดิมของดอยจอมแว่เพื่อตรวจดูอาณาเขตบ้านเมืองของพระองค์ว่ามีพระไฟฟ้าประชาราษฎร์อยู่ตรงไหนบ้าง จากนั้นจึงเสด็จไปยังดอยอีกลูกหนึ่งซึ่งอยู่ตอนเหนือของแม่น้ำคาวโตนและเสด็จเลียบตีนดอยด้วนก็คือดอยงามในปัจจุบันแล้วเสด็จไปยังเมืองภูกามยาวเมื่อพระองค์เสด็จถึงเมืองภูกามยาวในเดือน 4 ปีเดียวกันจึงโปรดให้ขันพระเสนามาตรนำผู้ที่มีความรู้ในการก่อสร้างเจดีย์พร้อมกับไพร่ฟ้าปลายแดนมาลงแรงช่วยกันสร้างพระธาตุจอมแว่ขึ้นที่ดอยจางคำโดยได้ก่อทับรอยฟานเอาไว้บรรจุพระเกศาธาตุหรือเส้นผมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและแก้วแหวนเงินทองเอาไว้ด้วยสร้างเสร็จสมบูรณ์ในเดือน 8จึงได้มีพิธีการเฉลิมฉลองสมโภชพระเจดีย์ขึ้นเป็นเวลา3 วัน 3 คืนในสมัยเจ้าเมืององค์ต่อมาบ้านเมืองอยู่ในสภาวะไม่สงบสุขประชาชนจึงได้อพยพไปอยู่ที่อื่นทำให้พระธาตุจอมแว่ทรุดโทรมปรักหักพังจากภัยธรรมชาติจนในปีจุลศักราช 1199 หรือประมาณปีพุทธศักราช 2380 พระยาหารเจ้าเมืองคนแรกของเมืองพานจึงได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่จากซากเดิมจนในสมัยพระยาชัยชนะสงครามเจ้าเมืองพานที่ 3ได้ร่วมศรัทธา3 หมู่ร่วมกันบูรณะพระธาตุขึ้นมาใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิมแล้วบรรจุพระมหาชินธาตุเอาไว้และจัดได้มีประเพณีส่งน้ำพระธาตุในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 8 เนื้อสำหรับพระธาตุจอมแว่ตามความเชื่อว่าในการไหว้พระธาตุจอมแว่จะมีนัยยะที่สำคัญอยู่ดังนี้ความหมายนัยยะที่ 1แว่เป็นภาษาเหนือแปลว่าแวะถ้าผู้ใดผ่านมากราบไหว้บูชาพระธาตุจอมแว่ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งเลวร้ายทั้งปวงความหมายนัยยะที่ 2แว่เปรียบเหมือนเสียงเริ่มพูดเริ่มเจรจาถ้าได้กราบไหว้พระธาตุจอมแว่และตั้งจิตอธิษฐานจะทำให้การเจรจาธุรกิจใดๆประสบผลสำเร็จหากใครมาเที่ยวจังหวัดเชียงรายอย่าลืมแวะสักการะพระธาตุจอมแว่เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตกันนะคะน่า พ่อ ไป อยู่เชียงรายต้องหาเวลาไปสักการะใจอำเภอพานนะ นะคะ ครับ ส่วนเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมคะเราจะพามาย้อนวัยวันๆกันกับละครวิทยุไหมคุณ โอ้ พ่อ ครับละครวิทยุ ละครวิทยุ งอยู่ นะ สังคมไทยอยู่ปัจจุ ยั บัน ง เนี่ย มีอยู่ค่ะ ปัจจุบันนี้เขาออนแอร์ตั้งหลายเรื่อง เออ จริงคุณผู้ชมถ้าอยากรู้เดี๋ยวช่วงหน้ามาย้อนวันๆกันเดี๋ยวตอนนี้พักก่อนสักครู่ค่ะ ช่วงเปิดฟลอร์ เปิดฟอร์วันนี้จะพาท่านผู้ชมย้อนอดีตครับ ย้อนไปอดีตตั้งแต่สมัยที่ประเทศไทยนั้นมีสถานีวิทยุครั้งแรก แล้วก็ผู้คนนั้นติดต่อข้อมูลข่าวสารรับฟังสื่อจากวิทยุ เพลงละครดังมากครับ โดยเฉพาะละครขาดไม่ได้เลย โดยเฉพาะท่านที่นั่งอยู่ทางบ้าน ถ้าได้ยินเสียงนี้ขึ้นมา ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้คณะเกตทิพย์ภูมิใจเสนอ สุดแค้นแสนรักนี่ครับเกิดนำตรงนี้ วันนี้มาแล้วครับเจ้าของตัวจริงเสียงจริง หัวหน้าคณะเกตทิพย์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อ๋อ คุณกัลยาทินพงศ์นะ ครั คะ บอืม เป็นหัวหน้าคณะละครวิทยุคณะเกตทิพย์ ค่ะครั ที่ บ คุณพ่อได้แนะนำมาทั้งหมด ใช่ เมื่อสักครู่เลย แล้วคุณลูกเคยได้ยินไหม เคยค่ะ เคยได้ยินนะ เคยได้ยินแบบจากใน YouTube อีกทีนะคะ น่าเห็นห แต่ไม่ได้ยินแบบสดๆ ไม่เคย ครับ เหมือนกัน นี่นะ ค่ะ นักเรียนนิเทศศาสตร์วารสารศาสตร์นี่ต้องรู้เลยนะครับนี่ ค่ะ นักเรียนวารสารศาสตร์รุ่นใหม่ รู้จัก YouTube นะครับ แต่รุ่นเก่าจริง ๆ สมัยผมสมัยคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย ค่ะ ต้องฟังพี่กัลยาไม่ธรรมดานะครับ เสียงนางเอกละครในอดีตนี่แหละครับ พี่คนนี้แหละครับ เป็นคนพากย์ ค่ะ ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ โอ้เสียงเป็นละครอะไรเมื่อก่อนที่พากย์ดั ก็ ง
ก็เล่นทั้งแสดงทั้งบู๊ทั้งชีวิตทั้งละครธรรมะมีเล่นทุกอย่างเลย มี ค่ะ ชื่อเรื่องไหมคะแบบดังๆที่เมื่อก่อนนี้คุณป้ากัลยาภาค ก็ช่วงนั้นสื่อน้อย ก็เรื่องอะไรก็เรื่องแรกเลยที่เราแสดงก็คือเรื่องเพื่อนรักของบทประพันธ์ของสุวัตวรดิดกนะคะ เพื่อนรัก และเพื่อนรักนะแล้วก็เรื่องที่ดังมากที่สุดคือเถาวัลย์สวัสดิ์ของกฤษณาอโศกสิน โอ้ จดหมายเข้าเนี่ยค่ะ วันเป็นกระสอบนะคะ เลิกครับ ค่ะ มันเป็นกระสอบจดห ค่ะ มายเข้า จดหมายเข้า โอ้ จดหมายเข้ามาขอรูปภาพถ่ายของชาวคณะนางเอกพระเอกอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากเห็นหน้า ก็อยากเห็นหน้า ได้ยินแต่ ก็ เสียงแล้ว ได้ยินแต่เสียงแล้วก็ ค่ะ อยากเห็นหน้า แล้วก็เราก็ทำแจกเองไม่ได้รูปเนี่ยค่ะรูปถ่ายภาพถ่ายนี้ก็มีสปอนเซอร์สปอนเซอร์เนี่ยเขาจ่ายทำภาพถ่ายเนี่ยเป็นขาวดำนะคะ ครับ ราคา 2-3 แสนบาท เท่านั้นนะ ค่ะ สมัยก่อนนะ สมัยก่อน ถืว่าแพงมากนะ ค่ะ ต้องมีสปอนเซอร์ถึงจะแบบว่า จึงจะทำได้ ทำได้อะ อ่า จากรูปถ่าย ใช่ นะครับพี่กัลยาเพื่อให้เห็นภาพนี่นะย้อนอดีตกลับไป ค่ะ เมื่อประมาณสักเกือบ60 ปีแล้ว เกือบ มั้ง 60 ปีแล้ว การ ค่ะ ก่อตั้งละครขึ้นมานะครับโรงละครหรือคณะละครขึ้นมานะครับ ค่ะ ทำเพื่อความบันเทิงให้กับคนเนี่ยรูปแบบในการทำกันยังไงครับ คือทำครั้งแรกเลยนะคะ อ่า ที่เป็นเกตทิพย์เนี่ยค่ะโดยมีอาจารย์สุพัฒน์สวัสดิลักษณ์ อืม ตอนนั้นสื่อกันน้อยตอนนั้นคอมมิวนิสต์บ้านเรา ครับ มาก ก็ต่อต้านคอมมิวนิสต์เล่นให้กับยูซิส อืม สำนักข่าวสารอเมริกันนะครับ อืม นั่นแหละ ก็ ค่ะ จนกระทั่งคอมมิวนิสต์ส่างซาไป อืม ก็เลยพี่สุพัฒน์ก็เลยบอกว่าเราต้องเลิกแสดงอะ อ่า ก็นิ้นก็คิดว่าเรารวมตัวกันมาแล้ว อืม ก็มีตอนนั้นหญิง6ชาย6แค่12 คนเท่านั้นเอง นะครับส่วนมากก็ ค่ะ เป็นข้าราชการ เป็นข้าราชการเป็นทุกคนมีงานทำหน้าที่การงานทำกันนะครับเราก็เลยคิดว่าต้องสารต่ออีกสักเรื่องหนึ่ง ครับ ก็ไปหาสปอนเซอร์มา โอ้ สปอนเซอร์มาพี่สุวัสดิ์ก็บอกว่าจะเอาเรื่องอะไรก็ได้ จะเอาชื่อหัวคณะอะไรก็ได้ คือมีเกตทิพย์มีทานตะวันมีเสียงศิลปิน อืม ก็พวกดาราช่องสีบางคนโปรมาไปแสดงกัน อ๋อ นั้นตอนนั้นนั้นเป็นเลขาของพี่สุพัฒน์อยู่ โอ้ ก็แล้วพอโทรทัศน์พอยูซิตหมดงบ ครับ เราก็ขอต่อ อืม ท่านก็เลยบอกจะเอาเรื่องเอาหัวคณะอะไรคุณกัลยาเอาไปเลย อืม เราก็เลยขอเกตทิพย์มา ขอเกตทิพย์เนี่ย แล้วเดี๋ยวนี้โชคดีที่ตอนนั้นอาจารย์สุพัฒน์อยู่สกุลไทย อืม ก็ ครับ เรื่องสนุกในหนังสือพิมพ์สกุลไทยอะค่ะ ก็เอามาสร้าง ก็ เป็น เอา ละคร เอามา ละคร จัดทำเป็นละครวิทยุ โอ้ อ่า อ่า ครับ แล้วก็พี่สุภาเทวกุล เออ นักเขียนชื่อดังยุคนั้น ครับ ก็ในอ่าสกุลไทยแทบทุกเรื่องอะค่ะนักเขียนเก่งๆทั้งนั้น อ่า มีกิษณา มีเพนแข ครับ มีธรรมยันตรีสุวัต ครับ เสกดุสิตพวกเนี้ยค่ะ โอ้ ทั้งนั้น กฤษ เลย ณาโศกสินนี่นะ ค่ะ ฉะนั้นเราโชคดีที่ได้รับความเมตตาจากนักเขียนตอนนั้นเราก็เด็กกว่าเขาอะค่ะ ครับ เขาไปขอเรื่องอะไรเขาท่านก็ให้กันมา โอ้วิธีการหมายเขามว่านะครับก็คือว่ามีนักเขียนเรื่องให้เราก่อน ใช่ นะครับ ใช่ค่ะ ว่าจะเป็นเรื่องร้ายเรื่องสนุกเรื่องตลก ค่ะ เรื่องอะไรก็แล้วแต่ว่าไปสุดท้ายคณะเกตทิพย์นะครับก็จะหาตัวละคร ค่ะ เอาเข้าไปพากย์เสียง ฮะ ในตัวละครที่เขียนออกมา ในตัวละครเป็นคาแรคเตอร์ของตัวละครออกมา แล้วเราก็อย่าเรียกว่าภาคนะคะ ฮะ ละครวิทยุเขาเป็นเรียกว่าการแสดง การแสดง ค่ะการ แต่ แสดง ไม่ได้เห็นตัว ไม่ได้เห็นตัว ถ้าภาคมันภาคหนังเนี่ยค่ะ เราเห็นหน้าหนัง ก็ใส่เสียงลงไปให้เข้ากับหน้า แต่นี่ แต่ ไม่เห็นหนัง นี่ เลย ไม่เห็นหน้าเลย ให้คนฟังเขามีจินตนาการไปกับ กับเสี เสี ย ย ง งของเรา โอ้ปราบเซียนมากเลยอย่างนี้นะ อ่า อื มันเหมือนกับบันไดก้าวแรก ที่คุณจะก้าวขึ้นไป เป็นผู้ประกาศที่ดีได้ โอ้ นะฮะ ค อั รับ กขระชัดถ้อยชัดคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อารมณ์ อารมณ์ สื่อสาร นะ ให้ ฮะ ถูก ค่ะ ใช่ไหมคะ อ่านสปอร์ต อ่า จะอ่านสปอร์ตยังไง ครับ ฮะอ่านสารคดีอ่านอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ ครับ เมื่อท่านก็อยู่ข่าวอยู่อะไรก็รู้ ครับ แล้ว
ฮะอ่านข่าวเนี่ยฮะถ้าอ่านข่าวที่มันเครียดเราหน้าอาจจะเครียดได้ แต่ถ้าหากอ่านข่าวที่มันไม่เครียดเนี่ยฮะ สบายๆ สบายใจเราต้องอยู่ที่ใจเราด้วยใช่ไหมคะ ที่อยู่หัวใจเราว่าหน้าเราถึงจะออกไปให้คนฟังอยากจะดู คนดูอาจจะชอบดูใช่ไหมคะ ครับ มันเป็นการเล่าข่าวที่สนุกสนานก็ว่ากันไปอีกอย่างหนึ่ง ครับ ค่ะเนี่ย การแสด ปรับเซีย ง น เป็นการแสดง การแสดงนะไม่ใช่ การ การ แสดง วาด ละครที่ว่านี่เนื่องจากว่ามีเรื่องแล้ว ค่ะ ต่อไปนี้ต้องเอาองค์ประกอบมาแล้วเอาเจ้าโอเป็นคน ค่ะ ภาคตัวหนึ่งนะครับ ค่ะ คุณพี่กัลยาก็เป็นเสียงภาคนางเอก ผมก็อาจจะเป็นภาคผู้ร้ายก็ได้ มีการซ้อมกันไหมครับคุณพี่กัลยา ส่วนใหญ่ก็จะให้เด็กเข้าดูเด็กที่ไปอ่าเรียนให้เราฝึกขัดให้ค่ะ ค่ะ ไปฝึกเนี่ยค่ะนั้นก็ฝึกให้ฟรี อ๋อ ให้ไปฝึกให้ก็ฝึกให้ฟรีไม่เคยคิดสตุ้งสตังค์ ตอนนี้เปิดสอนฟรีอยู่ ก็ เหรอคะ ก็ฟรีตลอดมา อ๋อ ตั้งแต่เปิดคณะเกตทิพย์ไม่เคยคิดเงินใคร โอ้ ค่ะ ถ้าสมมติว่าเดี๋ยวนี้ท่านลูกหลานท่านอยากจะเป็นนัก นักภาค พาก นักแสดงละคร อะไรก็ วิท แล้ว ยุ แต่ฝึกเบื้องต้นก่อน ค่ะ ค่ะ ก็ไปเรียนรู้จากคณะเกตทิพย์ได้ ค่ะได้ค่ะคือฝึกจากของจริงเลย โอ้ ก็มีตั้งแต่เมื่อ 2-3 ปีก่อนก็มีตั้ง 10 กว่าขวบมาให้คุณพ่อเอามาฝาก แล้วเข้าไปนี่ต้องเริ่มจากอะไรนะคะ ก็เริ่มจากฝึกให้เล่นเป็นตัวประกอบก่อน อ่า ค่ะแล้วคืออ่านหนังสือให้คล่อง ค่ะ อ่านหนังสือให้คล่องใส่อารมณ์ให้ได้ โอ้สำคัญ แล้วเราก็ต้องมีความจริงนี่ไม่มี VTR ให้ดู ค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็เรียนให้ทราบเลยว่าการแสดงละครวิทยุมันเป็นบันไดก้าวแรกเรียนให้ทราบ ค่ะ ใครอย่าคิดว่าวิทยุเล่นง่าย ละครวิทยุเล่นง่าย ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ไม่ใช่ แสดงไม่ง่ายเลยค่ะ เพราะว่าทำยังไงให้คนฟังเขามองเห็นภาพ ไม่ใช่จับหนังสือมาอ่านเลย มันอ่านเป็นอ่านตัวอักษรอ่านข่าวมันก็อ่านอย่างหนึ่งนะคะ มันไม่เหมือนกัน ยังเห็นภาพทางทีวีละครทีวีที่เรายังเห็นเขาแสดง ใช่ เรายัง ใช่ เห็นภาพเขาแต่ว่า ใช่ วิทยุคือหลับตาฟังไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็น คุณผู้ช อะไร ม เลยค่ะ นัก บท แสดงก็ต้องแสดงให้ ให้ เขา คนฟังเขา เข้า เข้า ใจ ใจ ให้ได้ ค่ะ อ๋อ บทบู๊ก็มีเสียงชกต่อยซาวเอฟเฟกนี่สำคัญสุดค่ะ เออใช่ใช่ ละครวิทยุซาวเอฟเฟกสำคัญ อย่าง สุด เมื่อก่อนคือต้องทำเองทุก ฮะ อย่างใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็มีทำเองบ้างค่ะ อย่างเปิด เดี๋ยว ประตูปิดประตูอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ สมัยนี้ต้องใช้เทคโนโลยีเกี่ยวข้องนะครับ ก็คือว่า มี เป็น ทั้ง เอฟเฟกต์แต่ ค่ะ สมัยก่อนสมัยพี่กัลยาเป็นนางเอกนะครับภาคก่อนนี่นะ ถ้า ค่ะ เสียงชกต่อยเนี่ยไม่มีเสียงเอฟเฟกต์หรอกครับ ก็ต้องเอาจริงเลย เราใช้นวมจริงๆค่ะเดี๋ยวนี้ก็ยัง จริงๆเลย เดี๋ยวนี้ก็ยังต้องใช้อยู่ค่ะเพราะมันเสียงผู้แสดงเนี่ยค่ะถ้าทำเอฟเฟกต์เองเนี่ยมันจะอินไปกับเรื่อง มันอินไปกว่า ค่ะ มันอินกว่า คณะของพี่นี่ใช้คนกี่คน คณะนี้มีประมาณ 26 คน 26 คนนะเกตทิพย์นี่นะ ค่ะ26 คนคือเข้ามาก็ทั้งเด็กฝึกบ้างอะไรบ้าง ค่ะ บางคนเนี่ยใจรักเนี่ยค่ะฝึกเดือน 2 เดือนเขาก็เริ่มแสดงได้แล้ว ช่วงอายุของลูกคณะตอนนี้นี่คืออยู่ ครับ ประมาณไหนอะคะ ตั้งแต่ประมาณ 20 ต้นๆเพิ่งเด็กที่ว่า 13-14 ขวบเนี่ยค่ะ ครับ จนกระทั่งตอนนี้เพิ่งเข้ามหาลัยได้ปีเนี้ย อ๋อ ค่ะก็เด็กปีนี้เริ่มสอบเข้ามหาลัยได้ไป2 คน แสดงว่าก็ยังเป็นเด็กรุ่นใหม่ รุ่นใหม่ มา เด็ก สืบ รุ่น ท ให อ ม่ ด ค่ะ อ่า แล้วก็บางคนก็จบปริญญาโทแล้ว ก็มีได้หน้าที่การงานดีๆ กันเยอะแยะ ใช่ไหม มีธนาคารมีอะไรต่ออะไรค่ะคือ เป็น ก็ เป็ มัน น ที่สร้างคน ก็มีลูกที่เด็กที่สนใจด้านนี้ แทนที่จะไปเที่ยว ค่ะ วันเสาร์อะไรเนี่ยค่ะให้เขาเข้าไปตรงนี้ อ๋อ แล้วเขาก็อยู่เหมือนครอบครัว เหมือนครอบครัวกับเราก็สอนให้เขา โอ้ แต่ไม่ได้คิดสตุ้งสตังอะไรเขาหรอก เนี่ย เพราะว่าถ้าหักแสดงได้ ค่ะ มีค่าขนมให้นิดหน่อย ครับ โอ้ได้ค่าขนมด้วยนะ แต่ที่น่าสนใจนะครับ ใช่ค่ะ พี่กัลยานั่นก็คือว่าโลกเดี๋ยวนี้มันไปไกลหมดแล้ว ใช่ มันดูอะไรก็แล้วแต่ทางมือถือ อย่างที่ ค่ะ พี่ ใช่ บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับนี่ฟังเพลงก็ฟังทางมือถืออะไรก็แล้วแต่ ค่ะ จินตนาการตามโลกสมัยใหม่ตามโซเชียล ค่ะ ไปหมดแล้ว ละครเกตทิพย์ยังอยู่ได้ ค่ะ
มันอยู่ได้เพราะอะไรอะ ก็เราคิดว่าก็ตอนนี้ทำเพื่ออนุรักษ์แล้วค่ะ เพื่ออนุรักษ์ อนุรักษ์ไว้แล้วค่ะอนุรักษ์ไว้ เพราะว่าถ้าหมดนั้นยังไม่แน่ใจ จะหมดเลยป่ะ จะหมดเลยหรือเปล่า ว่าเกตทิพย์ก็คงจะไม่มีใครสารต่อ โอ้ คิดก็คือก็ลูกๆเขาก็ไม่เอาสปอนเซอร์ก็หายาก คือเหมือนคุณแม่เป็นรุ่นสุดท้ายแล้ว แต่สปอนเซอร์ก็หายากมาก ค่ะ แต่ก็ถ้ามีสปอนเซอร์ลูกหลานเขาก็ทำได้ แต่สปอนเซอร์ตอนนี้มันหายากจริง ๆ ค่ะ ก็ ต้องใจรักด้วย ใช่ต้องใจรักด้วย คนสนับสนุนด้วยสปอนเซอร์ที่ว่านี่ ค่ะ นะ ค่ะไม่มีสปอนเซอร์มันก็ลำบากอะ ใช่ใช่ ค่ะค่ะ ทำงานทุกอย่างแหละครับ ใช่ นี่นะ ใช่ค่ะ ตอนนี้มีผลงานอยู่กี่ที่ ก็มีทั้งหมดนะคะ ต้องเปิดตำราแล้ว เปิดตำราครับ เปิดตำรา นี่ เลย นะ ค่ะ ต้องเปิดตำรา หมายถึง นะครับ คลื่นใช่ไหมคุณพ่อ ใช่ครับ คลื่น ใช่ ที่ออกอากาศ ค อ ลื่น ยู่ ที่ออกอากาศก็เป็นวิทยุในกรุงเทพเอากรุงเทพนะคะ ค่ะ ก็วปท AM อืม 792 อสมท AM 1143 จันทร์ถึงศุกร์เวลา 21 ถึง 10 นาทีถึง อืม 22 นะคะ ครับ แล้วก็ขอสทบ AM 1269 โอ้ วิทยุครอบครัวข่าว อืม สทร FM 106 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม ครับ ค่ะ ก็แล้วก็ทางไลน์และเฟซบุ๊กทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะ โอ้มี ทั้ง ด้วย เฟซ มี มี ทั้ง เพจ Facebook ด้วย ที่เพจนะคะด้วยเพจแล้วก็มีไลฟ์สดด้วยนะคะ อย่างสทรนี่ไลฟ์สด โอ้ อ่า ทันสมัยเลย อ่าวิทยุครอบครัวข่าวของสทร FM นะคะ อ่า แล้วก็จังหวัดอื่น ๆ อีก เรียกว่าจังหวัดใหญ่ๆเกือบทั่วประเทศนะคะ ครับ เหนือใต้ออกตก แม่ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวหนูดูให้ อ๋อ ทางเพจนะ คุณผู้ชมถ้าอยากจะไปติดตามก็มีเพจ Facebook ด้วยที่บอกว่าไลฟ์สดนะคะ ฮะ ทางเพจวิทยุครอบครัวข่าว พิมพ์เป็นภาษาไทยไปเลย แล้วก็ นี่ สจุดทรจุด FM 106 นะคะเผื่อคนอยากจะเข้าไปติดตามทาง Facebook เดี๋ยวนี้คนเล่นกันเยอะนะคะ ใช่ ลองเข้าไปดูได้ ใช่ ไปลองฟังดู หาแล้วก็ฟังทางวิทยุธรรมดา ผ่นหน้ ก็ จอ ได้ อ๋อ แสดงว่าจะได้เห็นนักจัด รายการขอ ราง ย เขา การด้วยเลย อ่าฮะ เห็นหน้าใน ค่ะ Facebook เห็นห เล น้า ย ใน Facebook อ้าว เดี๋ยวนี้น่ะวิทยุทั้งหลายแหล่ฮะอย่าง อืม สสสเสียงสำยอดเนี่ยค่ะ ค่ะ เขาก็ลงไลฟ์สดเหมือนกัน นักจัดรายการก็ไลฟ์สด เพราะเมื่อก่อนพอ ก็ เป็นวิทยุจะได้ยินแต่เสียงเนาะ ใช่ แม่เดี๋ยวนี้ ใช่ ได้ยินแบบว่าเป็น ดี๋ยวนี้ดูอีก เอานะถ้าสมมติว่าดูละครในอดีตนะครับ ค่ะ ละครก็บอกว่าย้อนดูตัว ค่ะ ละครในอดีตนะครับก็พระเอกนางเอกยกตัวอย่างจำลองนะครับ มนรักลูกทุ่ง ลมเหนือลูกยอดอย่างนี้คอนองกรุงนี่นะ ค่ะ ว่าไปนี่นะ ค่ะ แต่นี่เป็นอารมณ์ของเดิมนะครับ แต่ ค่ะ โลกสมัยใหม่มันเปลี่ยนไปแล้ว การเขียนบทละคร ค่ะ ตัวแสดงละครเองก็ดี ค่ะ ต้องมีการปรับบทบาทตามสื่อตาม ก็ โซเชียล ก็ต้องปรับ ตามรสนิยมของคนด้วย ค่ะ จะแบบเดิมไม่ได้ ไม่ นาง ได้ เอกจนพระเอกรวยนะครับนี่นะไม่ได้แล้ว ไม่ได้ มันแล้วแต่ในพล็อตของเรื่องที่เขาจำเราเอามาจากนักเขียน ค่ะ อย่างวลังคนางกรุงยอฉัด ครับ อะไรตอนเนี้ยก็อย่างสุดแค้นแสนรักนี่เขามาชื่อเล่นจำนามปากกาเขาไม่ค่อยถนัดเพราะว่าเป็นนักเขียนใหม่ที่ไฟแรงมาก อืม ค่ะ แล้วก็มาสร้างเป็นละคร ละคร ไปแล้วด้วย ช่องสาม ออนแอร์ไปแล้วด้วย อ่า อืม เห็นไหม สร้างหลายเรื่อง ละครดังๆ เกิดจากที่นี่ ก็มี สู่สายตาคนมี อ่า เออ อ่า อยากจะฟังพี่กัลยาภาคเสียงนางเอก อุ๊ย ได้ ไม่ไหว ไหม แล้วค่ะตอนนี้ พอจำได้ ตอนนี้ 82 แล้วเนี่ย เหรอครับ82 เสียงไม่ไหวละเสียงดัดไม่ได้แล้วค่ะ เหรอครับ สอนได้ เลยครับ เวลา ถ้เอา ฟัง เป็น เนี่ เสีย ย งธรรมดาก็ได้ไม่ต้องเป็นดัดเสียงเป็นแบบนางเอกก็ได้ ไม่ ลีลา มันไม่มีบท อ๋อเลยครับต้องดูบท ต้องมีบท ต้องมี ออกมา บท แล้วก็ แน่ มีส่งกัน เหรอครับ เหมือนกับแสดงละครทีวีเหมือนกัน โอ้ ค่ะ ผู้แสดงก็ต้องส่งกันใช่ไหมคะ ค่ะ อ่ามีแสดงด้วยกันเนี่ยส่งกันมันจะได้มีอ่า อารมณ์อิโม อา ชั ร น ม อล ณ์ ต่อเนื่อง ใช่ ใช่ไหม ใช่ คะ มีอารมณ์ต่อเนื่อง นี่ไงพระเอกของหนูก็นั่งรออยู่ โอ้เขาบอกว่าเป็นการแสดงที่ยาก ระหว่างบทบาทนางเอก ฮะ หรือนางร้ายอย่างเนี้ย ก็อันนี้ มัน มันก็ต้อง ต่างกัน ส่งกันค่ะ ส่งกัน ถ้า เหมือนกัน ถ้าไม่มีผู้ร้าย ละครมันก็ไม่สนุกใช่ไหมคะ ครับ มันก็ต้องมีนางเอกก็ต้องเชื่อเฉือนกับ
กับ กับนาง ผู้ร้าย ร้าย กับผู้ร้ายกับนางร้าย อืม ถ้าเขาเล่นร้ายมาเนี่ยค่ะถ้าเราไม่ทันเขาเนี่ยคนฟังมันก็ไม่ ไม่สนุก ไม่สนุก เราก็ต้องเล่นกับคนเก่งๆอะค่ะแสดงกับคนเก่งๆเนี่ยนะคะมันช่วยเราได้ เขา ช่วย ส่ง เราได้ มา แล้วเขาส่งมาเราก็ต้องส่งไปให้เต็มที่ อืม ค่ะเนี่ย ฟังแม่พูดแล้วดูมันดูยาก ค่ะ โอ้เชื่อว่าหลายคนตอนนี้ลูกๆหลานๆอาจจะอยากไปเรียนแล้วแม่ ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีใจรักเนี่ยอยาก ค่ะ เริ่มต้นไปเรียนได้เลยไหมคะที่ไหนคะ ไป แม่ ไปก็ไปที่บริษัทห้องบันทึกเสียงรุ่งสยาม อืม ละครวิทยุคณะเกตทิพย์ ค่ะ ค่ะ ค้นหาไม่ยาก ค้นหาไม่ยากค่ะ ใน YouTube ในอะไร มีหมด ต่ออะไรมีหมด อ่า ค่ะ ไปได้เลยบอกว่า ไปก็ถ้าเด็กอายุน้อยๆก็ต้องมีผู้ปกครองไปด้วยนะ เดี๋ยวจะหาว่าเราไปหลอกลูกหลานเขามัน เด็ ไม่ ก ได้ สุดกี่ขวบคะแม่ที่ไปเรียน ก็ กับพี่ ก็ คะ ก็คราวที่แล้วมาก็13 ขวบ 13 ขวบ วันนั้นไปออกรายการเหมือนกัน เอาไปแสดงให้เป็นเด็กเล่นนั้นเด็กผู้หญิงเป็นคนแก่อะไรต่ออะไร อ่า พิธีกรทึ่งเลย นั่น อ่าบอกว่า จากคณะ อ่า อืม เราก็พยายามสอนเด็กเขาคือเป็นอาชีพหนึ่ง เป็น ภาคหนังเนี่ย สร้างเป็นอาชีพได้ บอกตรงๆนะ เป็นอาชีพ มีเป็นไปจากละครวิทยุเนี่ยค่ะ ค่ะ เป็นนักพากย์ ค่ะ เป็นนักพากย์หนัง คือ เนี่ย โตไปได้อีกในอีกหลายสายอาชีพ สายอาชีพ เลย เลย เออ บอกให้ทราบเลยนะคะ พี่กั ว่า ลยาพูดมาตรงนี้ดีมากแล้วนะครับ นี่ผมพูดให้เลยนะ สื่อสารมวลชนนะครับ นี่คนที่จบนิเทศศาสตร์ประสานศาสตร์กำลังมีปัญหา อยากมาเป็นอาชีพนักข่าวอย่างเงี้ยโอกาสยากนะครับ เพราะว่าแข่งขันกันสูง แต่ปรากฏว่าทีวีในประเทศไทยเกิดขึ้นเยอะ เยอะ แต่ที่อยู่ได้คือ เรื่องของบันเทิงครับ ค่ะ เพราะฉะนั้นบันเทิงก็คือนี่ไงครับ ค่ะ ที่กัลยาพูด ถูก ต้องอาศัยเสียงนักพากย์ ค่ะ ต้องอาศัยเสียงนักแสดง ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับไปเรียนรู้อย่างเงี้ย ถูก ไม่มี ค่ะ ทางตกงาน เป็นจุดเริ่มต้นไว้ก่อน ดูอย่างนี้นะเราไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะเจ้าโอ้โหอันเนี้ย ไม่ทันแล้วคุณพ่อ เออ และผู้แสดงหรือนักพากย์ที่ตามแทบทุกสถานี ครับ ที่มีหนังพากย์อ่ะ อืม บอกได้เลยว่ามีเสียงลูกศิษย์เกตทิพย์แทบทุกช่อง ทุกช่อง แทบทุกช่อง เสียงพระเอกหล่อๆอย่างเงี้ย นะ มาจากเกตทิพย์ มาจากที่ ทั้ง นี่ เขา หมดเลย บางคนไปเป็นหัวหน้าทีมภาคเลย อืม นั่นแหละ ครับ นี่น่าสนใจมากนะ ค่ะ ค่ะ แม่คะสุดท้ายอยากให้แม่ฝากถึงคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านที่ดูรายการอยู่ถึงละครวิทยุหน่อยค่ะ ค่ะ มีอะไรอยากจะพูดกับประชาชนเชิญเลยค่ะคุณแม่ ค่ะ ก็อย่าคิดว่าละครวิทยุเป็นเรื่องที่เรียกว่าทั้งคนรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าอายที่ฟังละครวิทยุ เพราะฉะนั้นฟังแล้วก็อินไปกับละครของเราด้วย ครับ เวลานี้คนรุ่นเก่าๆเนี่ยวันไหนไม่ต้องอะไรฮะสถานีวิทยุอสมทเนี่ยบางวันที่เขาฟังไม่ได้อะ ครับ ช่วงสงกรานต์อ่ะโทรกันเกลียวกราวเลย เราก็ต้องโทรมาถามว่าทำไมมันไม่อ อ อ อก กขาดไม่ได้ เนี่ยขาดไม่ได้ ครับอืม เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟัง เพราะนั้นฝากด้วยค่ะท่าน ครับ ลองดูว่าทำไมถึงไม่ออก ครับ ด้วย ครั นะ บ คุณผู้ชมนะคะ เพราะว่าละครวิทยุก็ถือว่าเป็นละครที่อยู่คู่กับสังคมไทยมานานนะคะ ครับ ก็อยากให้สูญหายไปช่วยกันอนุรักษ์ไว้ แล้วก็เข้าไปติดตามผลงานของละครวิทยุคณะเกตทิพย์ได้ วันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่กัลยามาก จ้ะ ๆเลยนะคะ ครับ สวัสดี ขอบคุณนะครับ ค่ะ คุณแม่ค สวั รับ สดีค่ะ คุณแม่ขอบคุณมาก สวัสดี นะ ค่ะ โอ้ ท่านผู้ชม นะครับก็หมดเวลาพอดีนะครับสำหรับรายการ 14 ครั้งกับสุวิทย์ก็ขอให้มีความสุขในวันหยุดวันอาทิตย์ด้วยนะครับ วันเสาร์หน้าพบกันใหม่เวลาเดิม 10 โมงครึ่งเป็นต้นไป วันนี้ลาพร้อมกับคุณแม่กัลยาเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ